ถ้าคุณเห็นช้างทำท่าทางแบบนี้อย่าคิดว่ามันกำลังเล่นหรือต้อนรับการกางหูใหญ่ๆยืนตัวตรงหรือพ่นดินใส่ตัวเองนี่คือสัญญาณบอกว่ามันกำลังโกรธและพร้อมจะพุ่งเข้ามาทำร้ายทันทีถ้าคนขับรถไม่รู้เรื่องและไม่รีบถอยอย่างรวดเร็วรับรองได้เลยว่าโดนช้างบุกโจมตีแบบไม่ปราณีแน่นอนถึงแม้ว่าช้างจะเป็นสัตว์กินพืชแต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตและพละกำลังมหาศาลพวกมันเลยครองตำแหน่งเจ้าแอ่งผืนดินและชอบที่จะแสดงอำนาจออกมาเป็นระยะบางครั้งก็บุกโจมตีสัตว์อื่นแบบไม่มีเหตุผลอย่างในวิดีโอที่มันวิ่งไล่ทำร้ายลูกควายจนแทบเอาชีวิตไม่รอดอย่าหลงเชื่อคาบช้างที่ถูกเลี้ยงดูแบบเชื่องหรือภาพน่ารักที่เห็นบ่อยๆเพราะถ้ามันอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่มันพร้อมจะทำลายทุกอย่างที่เห็นว่ารถถูกชนพังเละแบบไม่เหลือซาก